ผมรู้ว่ามันมีการเกิดขึ้นความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นตรงนี้นะฮะผมชมกันแล้วอย่าลืมไลค์แชร์ไปเยอะๆให้คนได้เจอกับเรื่องราวดีๆแบบนี้เสียงยิ้มก็จะมามันบอลกำลังจะได้บอกมือและกรี๊ดมาอีกสักครั้งได้ไหมหล่อจะไม่กล้ายืนที่นั่งเลยดูสิท่านผู้ชมการแข่งขันนี้น่าเสียมากเลยครับผมสวัสดีครับทุกคนก็ผมเยอะมากเลยคุณเยอะจริงเลยนะครับก็ไปต่อเลยนะฮะรีบจองนะจ๊ะอ่ะมาต่อคำถามที่2ดีกว่าครับทั้งสองคนในภาคเสียงภาษาไทยนะฮะเป็นคาแรคเตอร์ขออนุญาตถามสาวไวกิ้งซะก่อนมองจากดาวอังคารก็รู้เลยมาจากสาวไวกิ้งแน่นอนไม่ใช่everyday look หรอคะอุ้ยตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีความอ่อนโยนในตัวเยอะมากเลยเป็นตัวละครที่คิดนอกกรอบมีแต่ความรักให้กับคนรอบข้างแล้วก็มีความเป็นผู้นำที่สูงแต่ไม่ได้เป็นผู้นำในเชิงของผู้นำทั่วไปที่จะต้องดุแข็งกล้าหรือว่าเป็นผู้นำไวกิ้งแต่เป็นผู้นำที่คอยฟังคนอื่นและคอยอยู่กับคนอื่นครับผมก็จะมีความคล้ายบ้างในเรื่องแบบลักษณะนิสัยแต่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าเคนเขาก็จะเป็นคนที่แบบอ่อนโยนนุ่มมากๆแล้วก็คอยรับฟังคนอื่นคอยเข้าใจคนอื่นมากๆก็เป็นหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเราต้องพยายามมาปรับตัวคาแรคเตอร์เพื่อให้ออกมาเป็นแบบที่ทุกคนได้เห็นโอ้ยดีอ่ะคือเข้าถึงได้และก็มีความกล้าหาญเสียสละในตัวเองไม่แฟนจ๋าเหมือนผู้วิทย์ไหมจ๊ะเขาจะเป็นคุณไงใช่ไหมการเป็นทีมชาติเลยนะครับทีนี้ต้องถามต่อแน่นอนการพากย์เสียงเนี่ยคือผมเองมีประสบการณ์เหมือนกันและผมก็รู้ว่ายากมากยากจริงๆการที่เราจะถ่ายทอดอารมณ์แล้วนะเรื่องของประสบการณ์ตรงนี้ค่ะมันก็จะมีความยากในเรื่องของเชิงเทคนิคว่าหูข้ามมันจะต้องเป็นแบบออริจินอลแล้วก็แบบจะต้องดูบทไปด้วยแล้วเราก็จะต้องพากย์เสียงภาษาไทยไปด้วยซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่ใช้แยกภาษาเยอะมากพอสมควรค่ะอันนี้คือความยากเนาะมันก็ท้าทายแต่พอทำไปสักพักหนึ่งพอเราปรับตัวได้ใช่ค่ะก็คือพอเราเริ่มพากย์ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเรื่องของวิญญาณของแอสตริดมันเริ่มองค์ลงมันเริ่มองค์ลงแล้วใช่มันก็เลยรู้สึกว่าอินค่ะแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนต้องไปชมจริงๆค่ะมันดีมากจริงๆค่ะพอขนาดนี้แล้วนะฮะต้องซื้อตั๋วล่วงหน้าเลยนะครับองค์แอสตริดลงแล้วองค์พิกอัพลงไหมครับคุณครับก็กว่าจะลงก็ใช้เวลาเหมือนกันครับผมเข้าใจเลยก็ก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าอาจจะเคยพากย์เกมมาแล้วแต่ว่าก็ไม่เคยพากย์หนังแล้วก็โดยเฉพาะภาษาไทยก็ไม่เคยพากย์เป็นภาษาไทยเหมือนกันครับผมก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันก็ถามว่าเราได้ใช้สกิลที่เราใช้ในงานของเราไหมซึ่งเป็นการแสดงกับการร้องเพลงเราก็ได้ใช้นะอย่างเช่นก่อนที่จะไปพากย์เสียงทุกวันก็มีการวอร์มเสียงมีการนู่นนี่นั่นพยายามเทรนเสียงออกมาแล้วก็พออยู่ในห้องอัดเนี่ยก็ด้วยความที่ว่าเราก็มีแบ็คกราวด์การแสดงเราก็แสดงในนั้นเลยแต่ว่ามันก็จะมีความยากของมันก็คือว่าพอมันเป็นการพากย์หนังเนี่ยมันเป็นการพากย์ทับที่คนมันแสดงมาแล้วเราก็จะไม่ค่อยถนัดเพราะว่าเราเนี่ยถนัดในการแสดงในสิ่งที่เราตีความไม่ใช่แสดงตามคนอื่นเลยนั่นก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องปรับกันเยอะนิดนึงแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ยากมากๆเลยคือเรื่องการใช้เสียงเพราะว่าทำยังไงให้คนจำไม่ได้ว่าเป็นเสียงเราแล้วก็การเปลี่ยนโทนเสียงก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเพราะว่าหนึ่งในปัญหาที่เจอระหว่างการพากย์ก็คือว่าพอพากย์ไปเรื่อยๆแล้วเสียงบางครั้งมันสวิชกลับมาเป็นเสียงเราเองก็จะเป็นหนึ่งในอุปสรรคและการที่เราต้องค่อยๆเวิร์กมันค่อยๆปรับกับมันแต่พออย่างที่พี่เซียโมพูดพอเราเริ่มองลงแล้วพอเราเริ่มเข้าที่เจอจุดที่มันไปได้แล้วมันก็ไปได้ค่อนข้างง่ายโอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะฮะจริงๆมันเป็นสเต็ปนะคุณอยากเทรนให้เขาทำอะไรโอ้โหถ้าอยากเทรนนะครับผมอยากจะเทรนให้เขาบินไปได้ทุกที่ครับด้วยความไวแสงให้แบบเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะว่าแค่วันนี้มาเซ็นทรัลเวิลด์ก็ติดมากครับขับมาก็เป็นชั่วโมงนะถ้ามีมังกรสักตัวแบบหอบมาได้บินมาได้เนาะมาจอดอยู่แบบข้างหน้าเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าข้างบนเซ็นทรัลเวิลด์ก็น่าจะดีเหมือนกันก็ฝ่ารถติดได้หรือว่าผมทำงานแถวอโศกอย่างเงี้ยแยกอโศกนี่ก็คือมหากาพย์รถติดเหมือนกันก็น่าจะบินทุกที่ครับผมดีจังเลยอ่ะถ้าจะบินในเมืองนอกจะได้แวะที่มังกรแตนต่อมอก่อนแล้วก็บินต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาถามภรรยาโมกันบ้างดีกว่าครับ แล้วมา
ใบเลยนะ ไปช่วยหน่อย มาครับสองคนใครก่อนดีปล่อยยิงฉุบไหม ได้เลยครับ หนึ่งสองสามโอเคครับสัญญาผมก่อนนะ โอเคค่ะ Lady first ครับเบอร์อะไรดีครับ เอาเบอร์7แล้วกันค่ะน่าจะมีทำไม เบอร์แล้วมาลุ้นกันว่าพันต่อไป ตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนครับปริศนามาฮะหมายเลขอะไรดีครับคุณวินครับ เมื่อกี้พี่เชียร์โมเลข7แล้วผมเอาเป็นเลข11แล้วกันอ่ะ 11ผม ว้ายเลยคนส่ง เปิดภาพครับ ขอโทษ เฮ้ย อุ๊ย เห็นอะไรก่อน ก็หน้าอ่อนแล้วอ่ะ นี่คืออะไร ข้างหน้าออกมาเร็วจังอ่ะเออ คุณอ๋อแล้วเหรอ ผมคิดว่าผมพอรู้ เพราะว่าเคยต้องในหนังเนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งที่ครับต้องมานั่งไล่อ่านชื่อมังกรแต่ละตัว ครับ ถ้าสีแดงอย่างนี้ผมว่าเพลิงพิฆาตป่ะครับ คุณเก่งมากเลย จริงปะใช่ไหม ถูกต้องครับคุณไม่ต้องทำอะไร เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์จากแอนิเมชันในตำนานเราเป็นไลฟ์แอคชั่นแห่งปีที่เราเชื่อว่าทุกคนจะต้องคิดถึงเจ้าเขี้ยวกุดในโมเมนต์สมัยก่อนที่เราเคยดูเมื่อ 15 ปีที่ผ่านมา โอ้ยยังไม่เกิด แล้วก็โดยเฉ อะดิ พาะครั้งนี้เป็นผลงานการฆ่าไทยครั้งแรกของสยามแล้วก็ภูวินก็อยากจะให้ทุกคนติดตามนะคะกระจายข่าว แล้วก็ซัพพอร์ตเราทั้งสองคนรวมถึง กับบทภาคใหม่ของโน้ตไม่เห็นเลย ค่ะ ฝากไว้ในอ้อมใจคุณชยาโยมากๆนะครับเชื่อว่ามันจะเป็นแอสทริกที่สวยงามงดงามที่สุดอีกหนึ่งเวอร์ชันของโลกเลยนะครับคุณวินด้วยครับครับ ครับผมก็หนังเรื่อง How to Train Your Dragon นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้แอบพูดได้เพราะว่าพอเห็นกันมาแล้วตอนภาคเนาะก็นอกจากที่ว่าเขาทำมาเป็นไลฟ์แอคชั่นแล้วเนี่ยได้ทั้งเจอร์บัตเลอร์ที่ให้เสียงเป็นสโตวิกในตอนแอนิเมชันมาเล่นเป็นสโตวิกในภาคนี้อีกแล้วก็ทั้งตัวเมสันเทมส์เองและนิโคลพาร์เตอร์เลยก็บอกเลยว่าเหมาะสุดๆครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะดูเป็นซาวด์แทร็กหรือดูเป็นภาคไทยนะครับผมก็แล้วแต่ตามใจชอบกันเลยนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้ในวันที่ 11 นี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับ และเราจะไม่พลาดแน่นอน How to Train Your Dragon Live Action นะฮะอภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรโดยเฉพาะเสียงของชยาโมและภูวิน 11 มิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ย้ำนะฮะ 11 ฝากกันด้วยนะครับ How to Train Your Dragon Live Action พร้อมย้ำนะฮะนี่คือภาพยนตร์ ไหนที่เราหรือว่าอะไร แฟน อ่ะ ตาซีที่หลายคนรอคอยนะครับกับเรื่องราวระดับตำนานนะฮะของชนเผ่ามนุษย์อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรจะทำให้คุณถูกใจมากกว่าที่เคยครับ นี่คือช็อตที่ 4 นะครับ เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนได้เลยนะครับ ไม่ไหวเดี๋ยววันนี้ต้องกลับไปร้องเรียนเป็นคนสอนแท้ๆลูกกลับไปเอง How to Train Your Dragon Live Action ไม่ไปถามแกไปที่ไม่แล้วผู้บินอยู่ไหนอะคนเรียกมินนี่เร็วมินนี่ลูก เหมือนนั่งมอไซค์ 3 ขวบแล้ว เดี๋ยวไม่ให้หยอดเหรียญให้ลูก